สวัสดีครับมาพบกับครูวินนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องการเลือกซื้อไวโอลินสำหรับมือใหม่ก่อนที่จะเริ่มต้นนะครับฝากช่วยกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อเราจะได้พบกันในวิดีโอถัดๆไปอีกนะครับเรามาเริ่มต้นกันเลยเมื่อเราเดินเข้าไปในร้านขายไวโอลินนะครับเราจะพบว่ามีราคาตั้งแต่หลักพันหลักหมื่นหลักแสนหรือว่าอาจจะแพงกว่านั้นนะครับแต่ว่าในวิดีโอนี้ขอโฟกัสเฉพาะราคาไม่เกิน 20,000 บาทคิดว่าน่าจะเหมาะกับผู้ที่เพิ่งเริ่มหัดเล่นนะครับคราวนี้ไวโอลินในราคาระดับนี้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็น Grade Factory Made นะครับซึ่งก็แปลว่าไวโอลิน1ตัวเนี่ยถูกสร้างขึ้นจากช่างหลายต่อหลายคนนะครับคนหนึ่งอาจจะมีหน้าที่ทำไม้แผ่นหน้าอีกคนหนึ่งไม้แผ่นหลังอีกคนหนึ่งไม้ที่หัวตรงนี้ไม้ด้านข้างและส่วนอื่นๆนะครับแล้วก็เอามาประกอบร่างกันนะครับทำให้เขาสามารถผลิตได้อย่างรวดเร็วแล้วก็สามารถทำราคาได้อย่างไม่แพงนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปดูไวโอลินที่มีราคาแพงๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นไวโอลินที่ถูกสร้างจากช่างเพียงคนเดียวนะครับวิธีการดูง่ายๆเนี่ยให้เรามองเข้าไปในช่องนี้ที่เป็นอักษร F เรียกว่า F hole นะครับมองเข้าไปจะมีกระดาษ1แผ่นเนี่ยที่แปะอยู่ที่บอกว่าไวโอลินตัวนั้นเนี่ยยี่ห้ออะไรผลิตขึ้นในปีอะไรที่ประเทศไหนนะครับรุ่นอะไรแต่ว่าถ้าเกิดเป็นไวโอลินที่ดีๆเนี่ยก็จะมีบอกด้วยว่าเมเกอร์เนี่ยคือใครเป็นคนทำมีลายเซ็นของเขานะครับแต่มีเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับไวโอลินเนี่ยเป็นเครื่องที่ทำมาจากมือของคนเพราะฉะนั้นไม่เหมือนกับเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันที่ถูกสร้างจากเครื่องจักรกลนะครับงั้นอุปกรณ์เหล่านั้นเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีมาตรฐานเหมือนกันนะครับแต่สำหรับไวโอลินถ้าเกิดเราไปเลือกซื้อยี่ห้อเดียวกันรุ่นเดียวกันราคาเท่ากันสมมุติว่ามี5ตัวนะครับไม่ได้แปลว่า5ตัวนั้นมีคุณภาพดีเท่ากันเสียงดีเท่ากันเล่นได้ง่ายเท่ากันไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นเราเลยจำเป็นจะต้องมีจุดสังเกตต่างๆที่เราจะดูกันต่อไปเพื่อเราจะสามารถคัดไวโอลินที่มีคุณภาพดีได้นะครับเราจะเริ่มต้นจากชิ้นส่วนที่อยู่ด้านบนก่อนนะครับซึ่งก็คือเป๊กทั้ง4อันนี้นะครับเราจะลองใช้มือของเราเนี่ยหมุนให้สายหย่อนลงแล้วก็หมุนกลับมาที่เดิมนะครับแล้วลองปล่อยมือเราต้องการจะเช็คว่าเวลาเราปล่อยมือแล้วเป๊กอันนั้นเนี่ยสามารถคงอยู่จุดเดิมของมันได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดเราปล่อยมือเสร็จแล้วเป๊กเนี่ยค่อยๆหมุนย้อนกลับก็แสดงว่าเขาเซตอัพมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเราจะมาลงมาที่ไม้ชิ้นเล็กๆสีดำๆตรงนี้นะครับเรียกว่านัทนะครับวิธีการเช็คเรื่องนัทเนี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะครับสายมีทั้งหมด4เส้นเพราะฉะนั้นก็จะมีช่องว่างอยู่3ช่องว่างนะครับเราก็จะดูว่า3ช่องว่างเนี่ยมีขนาดที่เท่ากันหรือเปล่านะครับส่วนต่อไปก็คือไม้สีดำๆยาวๆที่เชื่อมต่อมาจากนัทอันนี้นะครับเราเรียกว่าฟิงเกอร์บอร์ดที่ดีจะต้องมีลักษณะโค้งเป็นแอ่งเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้นิ้วข้างหนึ่งกดไว้ที่ปลายสุดของฟิงเกอร์บอร์ดที่ติดกับนัทนิ้วอีกข้างหนึ่งกดไว้ปลายสุดอีกด้านหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเราก็จะส่องไปที่ไฟนะครับแบบนี้นะครับถ้าเกิดช่องว่างที่อยู่ตรงกลางระหว่างนิ้วของเรานะครับมีช่องว่างที่แสงลอดผ่านมาได้สักประมาณ1มิลลิเมตรนะครับก็แสดงว่าฟิงเกอร์บอร์ดนั้นใช้ได้นะครับถ้าเกิดมีช่องว่างถึง2 3 4มิลลิเมตรนี่คือมีปัญหาแล้วนะครับหรือถ้าไม่มีแสงไฟส่องผ่านช่องว่างนั้นได้เลยเนี่ยก็แสดงว่าฟิงเกอร์บอร์ดนั้นมันตรงหรืออาจจะโค้งขึ้นมานะครับซึ่งก็ไม่ดีเช่นเดียวกันอีกหนึ่งเรื่องของฟิงเกอร์บอร์ดที่เราจะต้องเช็คก็คือความสูงระหว่างสายกับฟิงเกอร์บอร์ดเนี่ยตอนที่เราไม่ได้กดนิ้วเนี่ยมันสูงแค่ไหนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมันสูงมากเนี่ยเวลาเรากดนิ้วเนี่ยเราก็จะต้องออกแรงเยอะแล้วมันก็จะเจ็บนิ้วนะครับดังนั้นเราก็จะเช็คโดยการเอานิ้วของเราเนี่ยลองกดตรงส่วนเกือบจะปลายสุดของฟิงเกอร์บอร์ดตรงนี้นะครับลองกดดูสัก 4-5 ครั้งนะครับแต่ละเส้นลองกดดูนะครับลองดูซิว่าพอกดไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกเจ็บนิ้วหรือเปล่า
หรือว่าต้องออกแรงเยอะหรือเปล่าเพื่อให้สายเนี่ยมันลงไปติดกับฟิงเกอร์บอร์ดนะครับถ้าเป็นแบบนั้นก็แสดงว่าช่องว่างระหว่างสายกับฟิงเกอร์บอร์ดเนี่ยมันห่างมากจนเกินไปนะครับชิ้นส่วนต่อไปก็คือบริดจ์ตรงนี้นะครับไม้ที่โค้งๆเหมือนเป็นสะพานเราก็จะเช็คคล้ายๆกับที่เราเช็คเรื่องนัทนะครับก็คือว่าช่องว่างระหว่างแต่ละสายเนี่ยควรจะมีขนาดที่เท่ากันนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือขาของตัว bridge นะครับถ้าเกิด bridge เนี่ยมันตั้งตรงๆเนี่ยขาของมันเนี่ยควรจะแนบสนิทกับไม้หน้าของไวโอลินเลยนะครับไม่มีช่องว่างเลยถ้าเกิดมีช่องว่างก็แสดงว่าเขาเซตอัพ bridge มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเลื่อนลงมาถึงไม้ในชิ้นต่อไปเราเรียกว่า tail piece หรือว่าหางปลานะครับหางปลาเนี่ยก็จะมีไฟทูเนอร์ที่ติดอยู่ด้วยนะครับบางตัวอาจจะมี4ตัวหรือ2ตัวหรือ1ตัวนะครับเราก็จะลองหมุนไฟทูเนอร์อันนี้ดูนะครับถ้าเราหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยเสียงจะต้องสูงขึ้นเวลาที่หมุนเราก็ดีดสายไปด้วยนะครับแล้วก็ลองหมุนทวนเข็มนาฬิกาเสียงจะต้องต่ำลงนะครับแล้วก็ทำแบบนี้ไปทุกๆสายดูซิว่าไฟทูเนอร์ทุกๆอันเนี่ยมันใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับจากนั้นให้เรามองรอบๆของไวโอลินนะครับดูว่างานประกอบงานที่เขาติดกาวต่างๆเนี่ยเรียบร้อยดีหรือเปล่านะครับมีจุดสังเกตอย่างเช่นด้านล่างของไวโอลินตรงนี้นะครับจะมี end pin button ที่เป็นไม้ชิ้นหนึ่งคล้ายๆกับกระดุมตรงนี้นะครับซึ่งก็จะมี tail gut ที่เป็นสายที่เชื่อมจาก tail piece นะครับมารัดเอาไว้กับ end pin button อันนี้นะครับแล้วก็จะส่องดูว่า end pin button เนี่ยมันแนบสนิทดีกับไม้ของไวโอลินหรือเปล่านะครับหรืออีกอันนึงที่ควรเช็คเช่นเดียวกันนะครับก็คือเช็คว่าไวโอลินเนี่ยตัวนั้นมันมีรอยแคร็กรอยแตกที่ตรงไหนหรือเปล่านะครับส่วนของไวโอลินที่เปราะบางนะครับก็จะเป็นส่วนที่ถูกเจาะรูซึ่งก็คือรู F hole 2 รูนี้นะครับงั้นส่วนที่เชื่อมโยงกับรู F hole เนี่ยอาจจะมีรอยแคร็กได้นะครับงั้นเราจะต้องสังเกตดีๆ2จุดตรงนี้นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือจุดที่อยู่ใต้ tail piece ชิ้นนี้นะครับเพราะว่าไม้หน้าของไวโอลินเนี่ยจะถูกประกอบกันจากไม้2แผ่นนะครับเอามาประกอบแล้วติดกาวเพราะฉะนั้นมันจะมีรอยต่ออยู่คือตรงกึ่งกลางของไวโอลินนะครับแล้วก็ต้องดูว่ารอยต่อเนี่ยมันมีรอยแคร็กหรือเปล่านะครับก็ลองส่องดูนะครับเช่นเดียวกันกับไม้หลังนะครับไม้หลังไวโอลินบางตัวก็จะทำจากไม้2ชิ้นมาประกบกันบางตัวจะทำจากไม้ชิ้นเดียวกันนะครับเราก็ต้องดูเหมือนกันว่ารอยต่อเนี่ยมีรอยแตกหรือเปล่านะครับนี่ก็เป็นการเช็คเรื่องของไวโอลินคร่าวๆนะครับโดยที่เรายังไม่ต้องเล่นเสียงบนไวโอลินนะครับเพราะว่าสำหรับมือใหม่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเรียนเลยนะครับเราอาจจะไม่รู้ว่าจะต้องเล่นยังไงนะครับงั้นนี่ก็เป็นวิธีดูคร่าวๆที่ถึงแม้ว่าเราเล่นไม่เป็นเลยเนี่ยเราก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งว่าเราได้ไวโอลินที่พร้อมที่เราจะเอาไปเล่นได้นะครับอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่สำคัญสำหรับการเล่นไวโอลินนะครับนั่นก็คือโบนั่นเองนะครับการที่เราจะเลือกซื้อโบเนี่ยมี 2-3 อย่างที่เราจะต้องตรวจสอบนะครับอย่างแรกก็คือเราต้องดูว่าโบอันนั้นนะมันมีความตรงมากแค่ไหนนะครับเราก็ตรวจสอบโดยการที่เราจะส่องจากด้านท้ายของโบนะครับไปจนด้านปลายของโบว่ามันตรงหรือเปล่านะครับถ้ามันคดไปทางซ้ายหรือทางขวาเราก็จะหลีกเลี่ยงอันนั้นนะครับส่วนต่อไปก็คือเราก็จะต้องเช็คเรื่องของสกรูอันนี้นะครับสกรูอันนี้เนี่ยมันมีหน้าที่เอาไว้หมุนเพื่อปรับตั้งความตึงของโบถือว่าหางม้านั่นเองนะครับถ้าเกิดเราลองหมุนแล้วปรากฏว่ามันฝืดมากนะครับอันนั้นก็จะต้องหลีกเลี่ยงเช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่ฝืดเราก็ลองหมุนต่อไปนะครับหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยจะทำให้หางม้าเนี่ยมันตึงขึ้นนะครับถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกามันก็จะหย่อนลงเราจะลองหมุนให้มันตึงขึ้นนะครับแล้วก็ตาของเราเนี่ยควรจะมองอยู่ที่ตรงกึ่งกลางของโบตรงนี้นะครับหมุนไปเรื่อย
จนกระทั่งหางม้ากับโบเนี่ยมันขนานกันพอดีนะครับซึ่งจริงๆแล้วเวลาที่หางม้ากับโบเนี่ยมันขนานพอดีเนี่ยมันคือการหมุนที่ตึงจนเกินไปไม่เหมาะสมกับการเล่นนะครับแต่เป็นการทดสอบว่าโบอันนั้นเนี่ยมันสามารถรับแรงตึงได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ทดสอบว่าเขาขึงหางม้ามาได้ดีหรือเปล่าครับเช่นเดียวกันเราก็จะหย่อนโดยการหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับที่สกรูอันนี้เราต้องการจะเช็คว่าเวลาที่เราหย่อนโบที่สุดแล้วเนี่ยหางม้าเนี่ยมันหย่อนแบบนี้เลยหรือเปล่านะครับถ้าเกิดเราหย่อนจนสุดแล้วปรากฏว่าหางม้ามันก็ยังไม่ค่อยหย่อนเท่าไหร่นะครับก็แสดงว่าเขาขึงหางม้ามาจะไม่ค่อยดีหรือว่าความโค้งของโบตามธรรมชาติของที่เขาเซตมาเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับการเลือกซื้อโบนะครับและนั่นก็เป็นจุดสังเกตต่างๆในการเลือกซื้อไวโอลินนะครับให้ได้ไวโอลินที่มีคุณภาพแล้วก็พร้อมที่จะเอาไปฝึกเล่นได้นะครับคราวนี้แน่นอนว่ามีอีกส่วนหนึ่งที่ผมยังไม่ได้พูดนั่นก็คือเรื่องของเสียงนะครับซึ่งถ้าเกิดคนที่ยังไม่เคยเล่นไวโอลินเนี่ยแน่นอนเราก็ต้องขอความช่วยเหลือจากทางร้านให้เขาที่จะช่วยลองไวโอลินตัวที่เราเลือกแล้วเนี่ยให้เราฟังนะครับสมมุติว่ามีไวโอลินที่ผ่านเกณฑ์อยู่3ตัวนะครับเราก็ขอให้เขาช่วยเล่นเพลงเดียวกันใน3ตัวนั้นนะครับสลับไปสลับมาแล้วเราก็ลองฟังเทียบดูว่าตัวไหนเสียงดังกว่าตัวไหนเสียงชัดเจนตัวไหนน้ำเสียงอ่อนหวานแล้วก็เสียงโฟกัสได้ดีนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่เล่นไวโอลินเป็นแล้วนะครับก็สามารถลองเองได้เลยนะครับก็ลองเอาโบลากเล่นเพลงที่ตัวเองถนัดนะครับหรือว่าลองลากโบยาวๆดูนะครับดูซิว่าเสียงของไวโอลินตัวนั้นเวลาเราลากโน้ตยาวๆเนี่ยมันเสียงออกมาสม่ำเสมอดีหรือเปล่านะครับแล้วก็ลองสโตรกสั้นๆดูว่าเวลาเราเล่นเสียงโน้ตกระชับสั้นๆเนี่ยเสียงออกมาโฟกัสดีหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนคร่าวๆจริงๆก็ยังมีรายละเอียดมากกว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าเราลองเลือกไวโอลินตามที่ผมได้แนะนำไปแล้วเนี่ยก็มั่นใจได้ว่าเราจะได้ไวโอลินที่อย่างน้อยๆมีคุณภาพพอที่เราจะสามารถหัดไวโอลินได้โดยไม่มีปัญหานะครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเคล็ดลับการเลือกซื้อไวโอลินสำหรับมือใหม่สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ YouTube ช่องนี้แล้วก็กดติดตาม Facebook Page นะครับที่ผมจะใส่ลิงก์ไว้ด้านใต้นะครับส่วนใครที่มีคำถามมีคอมเมนต์อะไรก็สามารถพิมพ์เอาไว้ด้านล่างได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ